เรามาลุ้นกันเลยนะครับว่าอะไรจะเสียหายบ้างสำหรับรถที่คัดมันหมดนะครับอาการคัดหมดเนี่ยมันเข้าเกียร์ได้นะแต่รถมันไม่ไปนะครับถ้าเราเข้าเกียร์ปุ๊บเนี่ยเราปล่อยคัดเนี่ยรถมันไม่ขยับไปไหนนะครับถ้าเราเหยียบเบรกนะครับรถก็ไม่ดับนะนั่นคืออาการคัดหมดแบบเท่าที่เห็นเนี่ยมันกินไปลึกถึงไฟวินนะไฟวินเนี่ยโดนตัวย้ำรีเบตของผ้าคัดเนี่ยกินเข้าไปลึกมากเลยนะและอันนี้คือความเสียหายของการที่ปล่อยให้คัดเนี่ยมันลื่นก่อนนะคือสัญญาณก่อนที่คัดจะหมดเนี่ยมันจะเริ่มลื่นนะฮะความหมายของลื่นก็คือมันจะมีรอบเครื่องเนี่ยขึ้นสูงแต่รอบความเร็วเนี่ยมันไม่ขึ้นนะมันไม่ค่อยขึ้นมันไม่ค่อยไหลนะวิธีการเช็คเนี่ยเป็นง่ายๆเบสิกเลยนะครับเหยียบคัดก่อนนะฮะเข้าเกียร์5ดึงเบรกมือไว้นะฮะแล้วก็ปล่อยคัดปล่อยออกมาหมดเลยนะถ้าปล่อยออกมาหมดเกือบหมดเนี่ยเครื่องยนต์ดับโอเคเราก็ต้องมาว่ากันอีกทีนะครับแต่ถ้าปล่อยออกมาหมดเครื่องไม่ดับเนี่ยโอ้โหนี่อันตรายเลยนะมันทำความเสียหายให้กับอุปกรณ์ข้างในนะถ้าหวีคัดพังผ้าคัดพังเนี่ยมันก็เปลี่ยนยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะฮะแต่ถ้าอะไรอีกชิ้นมันเสียเนี่ยมันจะยุ่งยากมากนะครับเพราะว่าบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ยคือแต่ละรุ่นเนี่ยแต่ละยี่ห้อของรถเนี่ยมันออกแบบแตกต่างกันนะครับบางยี่ห้อเนี่ยตัวของไฟวินมันจะนูนตรงกลางนะบางยี่ห้อตัวของไฟวินมันก็จะเว้าตรงกลางลงไปนะเว้ากับนูนเนี่ยมันก็มีผลกระทบกับการเข้าเกียร์นะครับการเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์นะครับบางทีนะฮะตัวไฟวินเนี่ยถ้าเราเจียไฟวินเนี่ยตรงกลางมันนูนมากเกินไปนะโดยที่ปีกข้างที่เป็นตัวยึดของวีคัตเนี่ยมันต่ำเกินไปนะครับมันก็จะทำการเข้าเกียร์เวลาเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์เนี่ยเข้าเกียร์ยากมากนะครับเราจะต้องตั้งคลัตช์ให้มันสูงเพื่อจะให้มันดีดออกนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่มันมีเทคนิคของมันนะครับเทคนิคในการทำนะครับแล้วก็ถ้าเกิดการเจียไม่สมบูรณ์นะฮะออกตัวนะฮะเวลาเราปล่อยคัตเนี่ยมันจะสั่นนะคัตจะสั่นเลยนะคือแบบเหมือนสะท้านที่เท้านะจนถึงขั้นกับพือทั้งคันเลยนะอันนั้นคือตัวของไฟวินเนี่ยหน้าสัมผัสของมันเนี่ยไม่เรียบนะผมเคยเห็นบางคลิปนะเขาเอาหินเจียไปเจียเลยนะเจียเลยถ้าเจียเลยมันจะไม่เรียบเท่ากับใช้เครื่องกึ่งนะเครื่องกึ่งมันต้องปาดให้เรียบนะต้องมีหน้าสัมผัสที่มันเรียบนะครับแล้วก็มันเสมอกันนะอย่าลืมนะครับว่าเวลาเครื่องยนต์มันติดเครื่องนะตัวของไฟวินเนี่ยเป็นตัวที่ถ่ายกำลังของเครื่องยนต์นะออกไปสู่เกียร์นะโดยผ่านชุดคัดนะครับฉะนั้นถ้าหน้ามันไม่เรียบเนี่ยมันจะเกิดการกระพือนะการสั่นนะรวมทั้งถ้าหน้าสัมผัสมันมีรอยขีดรอยลึกของพื้นผิวเนี่ยมันก็จะไปกัดตัวผ้าคัดนะฮะทำให้ผ้าคัดเนี่ยเป็นร่องเป็นรอยนะมันก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยไม่ดีเท่าที่ควรนะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังสำหรับรถที่ใช้งานนะครับเวลาเราใช้งานเนี่ยเราก็ควรหมั่นเช็คด้วยตัวเองนะเช็คกันง่ายๆนะเหมือนที่ผมบอกก็คือเข้าสตาร์ทเครื่องนะฮะแล้วก็เหยียบคลัตช์นะครับเข้าเกียร์5นะทำไมถึงต้องเข้าเกียร์5นะครับเข้าเกียร์6ไม่ได้เลยเข้าเกียร์6ก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเอาเกียร์ที่มันสูงที่สุดนะถ้ามันมี5เกียร์ก็เข้า5เกียร์ถ้ามันมี6เกียร์ก็เข้า6เกียร์ไปเลยก็ได้ครับอย่าใช้เกียร์ถอยเพราะเกียร์ถอยมันเป็นเกียร์กำลังแล้วก็เกียร์1มันก็เป็นเกียร์กำลังนะเราต้องการใช้เกียร์ที่มันมีรอบที่สูงขึ้นไปอีกนะก็คือเกียร์สุดท้ายของรถนั่นแหละเอาง่ายๆนะครับเกียร์ถอยไม่ได้นะเกียร์ถอยมันเหมือนกับว่ามันถ่ายกำลังแบบแทบจะกลายเป็น
ประมาณ1:1อะไรประมาณนี้มันไม่ดีนะฮะก็เหยียบคลัตช์นะครับเข้าเกียร์สูงสุดเกียร์5หรือเกียร์6หรือเกียร์7นะแล้วแต่รถที่ออกแบบมานะแล้วก็ปล่อยคลัตช์นะครับยึดหลักในการปล่อยคลัตช์เนี่ยออกเป็น4ส่วนนะหรือออกเป็น3ส่วนนะแล้วแต่นะออกเป็น4ส่วนง่ายกว่านะออกคลัตช์ปล่อยตัวนะฮะเราแบ่งการปล่อยคลัตช์เนี่ยออกเป็น4ขยักนะเอาง่ายๆนะขยักที่1เนี่ยขยักที่1นะครับ1ใน4นะฮะถ้าปล่อยออกมา1ใน4เครื่องยนต์ดับเนี่ยโอ้ถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะดีมากๆนะครับ2ใน4นะปล่อยคลัตช์ออกมา2ใน4ดับอันนี้ก็ดีเหมือนกันนะอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะฮะ3ใน4เนี่ยปล่อยคลัตช์3ใน4ของสัดส่วนที่เรากะไว้นะครับเริ่มจะไม่ค่อยจะดีละ3ใน4นะถ้าออกไปถึง4อันนี้ก็เราก็ต้องดูแล้วนะฮะคราวนี้ถ้าเราปล่อย3ใน4นะวิธีการขับของเรานะครับการขับรถเกียร์ธรรมดานะครับบางทีผมอาจจะเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนนะเพราะว่าบางท่านก็เก่งกว่าผมบางท่านขับ10ล้อได้ดีกว่าผมนะเดี๋ยวเอามะพร้าวห้าวไปขายสวนอีกนะผมจะอธิบายสำหรับคนที่อยากจะรู้นะว่าเทคนิคของผมเป็นยังไงนะครับเอาง่ายๆนะสมัยก่อนเนี่ยเวลาผมขับรถนะครับผมขับรถที่มันแรงๆเลยนะตอนนั้นประมาณ800กว่าม้านะครับเป็นรถเกียร์ธรรมดานะเป็นเครื่อง RB26 นะฮะวางอยู่ในตัวของ Isuzu Cameo นะฮะ Cameo ถ้าสมัยก่อนเนี่ยคงจะรู้ฤทธิ์เดชของ Cameo วาง RB26 นะครับว่ามันโหดขนาดไหนที่อยู่แถว RCA นะฮะที่โหดที่ว่านี้คือกวาดรถข้างถนนไปร่วม10คันนั่นเลยครับรถพวกนี้แหละที่มันวางกันนะฮะคือมันแรงมากนะเวลาเราออกตัวเนี่ยผมจะออกเกียร์1นะเพราะว่าป้องกันไม่ให้ผ้าคัดเนี่ยมันเสียหายเพราะผ้าคัดสมัยก่อนแพงมากมันเป็นผ้าคัดแบบ3แผ่นนะเป็น OS 3แผ่นนะครับผมจะออกเกียร์1เลยคือเกียร์1โหมดแบบออกแบบเหมือนคนขับรถไม่เป็นคือมันสั่นทั้งคันมันกระชากออกไปนะพอออกเกียร์1ได้ผมก็สับ3เลยนะ อันนี้คือวิธีการของผมจะไม่ออกเกียร์3หรือเกียร์2นะเพราะเวลาออกมันจะเลียคัดนะฉะนั้นทางกลับกันนะผมก็เอาประสบการณ์ของผมมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังนะรถรุ่นใหม่เนี่ยผ้าคัดมันมีขนาดที่ใหญ่มากเลยนะก็คือ11นิ้วบางคันเนี่ย12นิ้วต่อไปก็เป็น13นิ้ว14นิ้วนะผ้าคัดยิ่งใหญ่เนี่ยฉะนั้นการถ่ายน้ำหนักเนี่ยจะยิ่งดีขึ้นนะการถ่ายกำลังของเครื่องยิ่งดีขึ้นนะครับแต่มันมีข้อเสียอีกนะครับจะออกเกียร์1เนี่ยของผ้าคัดที่มีขนาดที่ใหญ่นะเกิน11นิ้วไปเนี่ยหรือว่า11นิ้วไปเนี่ยความนิ่มนวลของการออกเนี่ยมันจะไม่มีความนิ่มนวลเราต้องมีการเลียคัดนะค่อยๆปล่อยคัดขาข้างซ้ายออกนะเพื่อจะทำให้มีการสมูทของการปล่อยคัดนะครับเพราะว่าเราจะต้องเกรงใจคนนั่งข้างหรือว่าคนนั่งข้างหลังนะครับว่าโอ้ขับรถเกียร์ธรรมดาแล้วคัดมันออกตัวนี่มันหัวสั่นหัวคอนโอ้มันกระพือมันแทบจะไม่มีความสมูทราบเรียบไม่เหมือนรถสแตนดาร์ดทั่วไปนะฮะในกรณีนี้นะเราก็ต้องค่อยๆออกตัวนะเมื่อออกตัวได้เนี่ยเราค่อยสับ2แล้วก็ขึ้นเป็น3นะอย่าออก2นะส่วนมากจะออก2เพราะออก2เนี่ยมันนิ่มนวลกว่านะมันไม่ต้องอะไรมากกว่ามันไม่ต้องเค้นขาข้างซ้ายมากไปนะฮะฉะนั้นวิธีการก็คือออกเกียร์1อย่างเดียวเลยนะฮะกับครั้งที่2นะเวลาเราเช็คคัทแล้วมันได้ในระดับ3ใน4นะอันนี้เราก็จะต้องมีการปรับขาคัทนะปรับขาคัทนะไปให้ช่างเขาปรับขาคัทบอกว่าขอปล่อยคัทเนี่ยอยู่ใน2ใน4ส่วนนะฮะถ้า3ใน4เนี่ยไม่ค่อยดีแต่ถ้าปล่อยออกมาแล้วเป็น4เกือบ4ส่วนนะฮะโอ้อันนี้คืออะไรอันนี้วิธีการขับเนี่ยจะต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่า
มันไม่เพียงแต่พังแค่ V คัตกับผ้าคัตอย่างเดียวนะมันอย่างอื่นมันพังด้วยถ้าอย่างอื่นพังด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะวิธีการทำเนี่ยมันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับถ้าเป็นไฟวินที่มีหน้าตัดเรียบเสมอกันเนี่ยก็โอเคไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับการเจียที่ดีด้วยนะฮะถ้าเจียไม่ดีตั้งตัวไฟวินไม่ดีเนี่ยเจียมุมมันไม่เสมอกันเนี่ยมันก็จะทำให้ผ้าคัดเรามีปัญหาได้นะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับแล้วก็วิธีการเจียของมันก็มีหลากหลายเหมือนที่ผมกล่าวข้างต้นนะว่าตรงกลางที่หน้าสัมผัสของผ้าคัดเนี่ยมันจะนูนขึ้นหรือว่ามันจะหุบลงนะอันนี้มีผลเลยนะมีผลต่อการเข้าเกียร์และต่อการปล่อยคัดด้วยนะครับถ้ามันนูนมากนั่นก็แปลว่าผ้าคัดเราเนี่ยบางลงนะแต่ถ้ามันนูนน้อยลงแปลว่าผ้าคัดเราหนาขึ้นนะคือเทคนิคของมันนะครับอันนี้ก็เราต้องเจียมันออกไปนะครับตัวนี้เป็นไฟวินที่มีรอยนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันเป็นรอยแบบลึกนะครับเป็นลายเส้นมากเลยอันนี้ไม่ดีนะฮะไม่ดีนะถ้าการขับขี่แบบนี้จะไม่ดีเลยนะฮะคือจริงๆคันนี้เข้ามากลิ่นเหม็นไปเลยนะเหม็นมากเหม็นคัดแบบคือไหม้จนเหม็นหมดนะฮะคือจะเป็นไปได้เนี่ยในอนาคตเนี่ยจะมีโทรศัพท์นะฮะที่เป็นรุ่นที่สามารถแปลงสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยเป็นสัญญาณเสียงได้นะฮะอันนี้ถ้าสตีฟจ็อบส์อยู่เนี่ยสตีฟจ็อบส์คงต้องทำมือถือแบบนี้ออกมาแล้วนะแต่ว่าสตีฟจ็อบส์เขาไปนอนกับใต้ต้นมะม่วงนะไปคุยกับรากมะม่วงนะคุยกับรากต้นมะม่วงนะเขาก็เลยไม่ได้ทำมือถือแบบนี้ออกมานะครับก็คงอีกนานฮะอีกประมาณสัก iPhone 28นะตอนนี้ iPhone 15นะอีก iPhone อีกหลาย20ปีนะเนาะมันถึงจะเป็นมือถือที่สามารถมีกลิ่นได้นะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาผมทำเหม็นมากเลยนะเพราะว่ามันไหม้นะมันไหม้มากนะครับรถคันนี้บรรทุกหนักนะครับบรรทุกหนักเป็นรถใช้งานนะคุ้มค่านะเป็นรถบรรทุกหนักใช้งานทุกวันนะครับแล้วก็ถ้าหยุดในการซ่อมเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องการใช้งานนะก็จะต้องไปเช่ารถจากที่อื่นมาขนของเพื่อจะเอานำไปส่งให้กับลูกค้าของเขานะผมก็ต้องเร่งทำออกไปนะครับฉะนั้นเวลาเจียไฟวินเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานะแล้วก็เราจะต้องปรับแต่งตัวของไฟวินเพื่อจะให้มันเข้ากับชุดคัดชุดใหม่นะให้มันสัมพันธ์กันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะเวลาเราทำเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยถ้าหน้าสัมผัสมันไม่เสียนะมันยังราบเรียบอยู่เนี่ยเราสามารถใช้กระดาษทรายนะเบอร์850ก็ได้นะฮะไปทำความสะอาดหน้ามันนะหน้าสัมผัสของมันนะแล้วก็ขัดมันให้มันเรียบๆหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ามันกินลึกลงไปเนี่ยเราไม่สามารถทำได้นะเพื่อนๆอาจจะแย้งว่าเราเอาหินเจียเองไม่ได้เลยนะฮะก็ได้เหมือนกันนะถ้าเป็นรถของเรานะรถของเราก็ทำได้นะไม่มีปัญหานะเพราะว่าเราจะรู้เองนะว่ารถเราทำเองได้นะเราสามารถขับของเราเองได้นะแต่ถ้าเป็นรถของคนอื่นเนี่ยถ้าเราเจียอย่างเงี้ยเจ้าของรถเขายืนมองดูอยู่นะมือข้างซ้ายเนี่ยเขาถือโทรศัพท์เขาเอานิ้วซ้ายเขี่ยไปเขี่ยมานะแล้วเขาก็มองเรานะในการเจียนะมึงจะเจียอะไรนะมือขวาเขาอาจจะล้วงลงในกระเป๋านะอาจจะควักเงินมาให้ติปหรือว่าจะเอาลูกปืนมาให้กินนะฮะว่าโอ้โหมึงทำไมถึงเจียแบบนั้นนะฮะไม่ได้นะครับวิธีการเนี่ยก็ต้องใช้เครื่องมือที่มันค่อนข้างมาตรฐานนะในการทำนะถ้าเจียเนี่ยก็คือต้องใช้กับรถของเราเองนะอันนี้เป็นวิธีการนะที่ถามเข้ามานะครับผมต้องถอดไฟบินออกมานะครับน็อตที่ยึดก็คือน็อตเบอร์19ถอดออกมานะครับแล้วก็ทำการเจียไฟบินนะครับผม
เห็นนะครับว่ามันเป็นรอย2 ชั้นเลยนะฮะไอ้รอยที่ว่านี้มันคือตัวหมุดที่ย้ำผ้าคัดนะครับกับโครงคัดนะครับมันกินเข้าไปลึกมากเลยนะตัวหวีเนี่ยมันก็จะต้องเปลี่ยนออกไปนะครับตัวไฟวินเนี่ยเราก็จะต้องทำการเจียให้มันเรียบนะครับตัวไฟวินของตัว All New D-Max นะตัวนี้เป็น All New ไปแล้วนะครับเป็นเกียร์ลูกใหญ่มากเลยนะไม่เหมือนกับเกียร์D-Max ตัวก่อนหน้านี้นะครับตอนนี้ผมก็ทำการเปลี่ยนลูกปืนปลายเกียร์นะลูกปืนปลายเกียร์ก็ใช้เครื่องมือดูดออกไปนะฮะก็มีคนคอมเมนต์เข้ามาว่าใช้กระดาษนี่มันเถื่อนดิบถอยมากนะโอเคนะฮะผมก็เอาเครื่องมือดูดออกมาดีกว่านะคือผมมีเครื่องมือนะแต่ว่าผมอยากจะทำคอนเทนต์ก็นะมันอยากจะหาวิธีนะคือถ้าเอาเครื่องมือเนี่ยมันง่ายเกินไปนะใครๆก็สามารถที่จะสร้างเครื่องมือขึ้นมาเองได้นะแต่ว่าวิธีการเอาแบบสมัยโบราณสมัยที่ผมยังฝึกงานตอนเป็นเด็กน้อยนะที่อู่ซ่อมรถเขายังไม่มีทุนมากมายที่จะมาทำเครื่องมือนะก็มีการใช้กระดาษนะอัดเข้าไปนะครับเพื่อนๆก็ลองไปหาดูนะว่าวิธีการโบราณของผมเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับถึงแม้จะเป็นวิธีการโบราณผมก็ได้เงินจากวิธีนี้เยอะมากเลยนะฮะคือไปพนันกับช่างที่ซ่อมรถด้วยกันเนี่ยก็พนันกันนะครับจะได้กินน้ำเป๊ปซี่สมัยก่อนเนี่ยคือเขาต้องเลี้ยงผมนะครับแล้วก็เขาก็ต้องเลี้ยงข้าวผมนะครับเรียกว่าการพนันแบบสมัยเป็นช่างนะว่ากระดาษกับเหล็กอันไหนมันจะแข็งกว่ากันนะครับจริงๆเหล็กมันแข็งกว่าอยู่แล้วแต่ว่าโดยเขาเรียกอะไรโดยคำพูดของเรานะว่าถ้ากระดาษมันไม่แข็งพอมันไม่สามารถดันเหล็กออกมาได้หรอกครับอันนี้คือสมัยเป็นเด็กนะเป็นเด็กเลยนะก็คุยกันสนุกสนานกันนะครับหลังจากที่ผมเจียไฟวินเสร็จนะฮะผมก็จะทำมาประกอบกลับคืนไปนะครับตัวของไฟวินเนี่ยตัวนี้เป็นผิวเรียบทั้งหน้าสัมผัสของผ้าคัดแล้วก็หน้าสัมผัสของวีคัดนะครับตัวของไฟวินเนี่ยเหมือนที่ผมบอกมันจะมีรูตรงกลางที่สัมผัสกับผ้าคัดแล้วก็อาจจะเสมอกันหรืออาจจะต่ำกว่าหรืออาจจะสูงกว่าตัวที่ยึดน็อตของวีคัตนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะออกแบบมายังไงนะหลังจากนั้นผมก็ทำการยึดน็อตยึดของตัวไฟวิดเข้าไปปอนของตัวน็อตยึดไฟวินเรียบร้อยนะฮะแล้วก็เอาชุดคัดเนี่ยใส่เข้าไปนะชุดคัดเนี่ยก็จะมีวีคัดแล้วก็ผ้าคัดนะใส่เข้าไปนะครับโดยใช้วิธีการเล็งนะสมัยโบราณนะรุ่นใหม่นะช่างรุ่นใหม่ก็จะมีไกด์นะไกด์ในการเล็งตัวของผ้าคัดนะให้มันตรงกันนะครับวิธีการก็เหมือนกันนะการเล็งโดยใช้สายตาเล็งนะกับการใช้เครื่องมือก็คือไกด์คัดเนี่ยเล็งนะก็เหมือนกันนะเพียงแต่ว่าถ้ามีไกด์มันก็จะเร็วหน่อยนะเร็วหน่อยรวดเร็วหน่อยแต่ว่าถ้าเล็งด้วยสายตาเนี่ยก็ต้องใช้กรรมวิธีหน่อยนะก็ต้องหาจุดศูนย์กลางของตัวผ้าคัดให้ดีนะครับวิธีการนี้ก็เป็นวิธีสมัยช่างเก่าๆนะที่เขาทำกันนะผมเนี่ยถูกฝึกโดยช่างเก่าๆนะเขาฝึกผมมาอย่างนั้นนะวิธีการเล็งเนี่ยเขาจะให้มองลักษณะที่เป็นศูนย์ตรงกลางนะแล้วก็แบ่งออกเป็น4ส่วนนะเป็นกากบาทนะครับแล้วก็ใช้สายตาเรานะในการปรับขึ้นลงนะครับแล้วก็มีการขยับของผ้าคัดให้มันอยู่ตรงกลางนะครับตัวรูของผ้าคัดเนี่ยมันจะต้องไปตรงกลางของปลายของลูกปืนปลายเกียร์นะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญเลยนะแต่ถ้าเพื่อนๆมีสปายนะก็อาจจะเมานิดหนึ่งนะถ้ามีเบียร์ก็จะเมาขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ถ้ามีเหล้าเนี่ยก็
กึ่มเลยนะฮะอ๋อไม่ใช่นะฮะคนละสปายนะสปายนั่นก็คือสปายที่เอามาแย่คัดนะครับตัวสปายหรือว่าตัวตั้งเซนเตอร์กลางนะเซนเตอร์กลางของผ้าคัดเนี่ยก็ต้องแย่มันลงไปนะแล้วก็ทำการขันตัวน็อตยึดรอบ V คัดนะน็อตยึดรอบ V คัดเนี่ยเป็นเบอร์12นะ6ตัวนะครับเมื่อเราตั้งเสร็จแล้วเราก็ใช้ด้ามปอนขันเข้าไปนะขันยึดแน่นเลยนะขันยึดแน่นเข้าไปกับตัวของไฟวินนะอันนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคำถามอีกคำถามหนึ่งถ้าเราขันไม่แน่นนะจะเกิดอะไรขึ้นนี่โดยประสบการณ์นะครับสมัยก่อนเนี่ยผมทำรถนะครับให้กับฝรั่งคนหนึ่งนะครับตอนนั้นผมก็ไม่พูดภาษาอังกฤษอะไรไม่เป็นอะไรนะตอนเรียนจบใหม่ๆนะพอไปฝึกงานนะแล้วก็มีโอกาสไปทำรถให้กับเป็นการแข่งรถเป็นรถเขาเรียกรถอะไรสมัยก่อนแรลลี่โทษทีเพราะว่าแหมผมจะติดเป็นพวกแดกอยู่เรื่อยนะเพราะว่ายุคของผมเนี่ยจะเป็นแดกนะเป็นแดกก็คือแข่ง402เมตรนะแต่ว่าผมอยากหาประสบการณ์โดยคือไม่รับเบี้ยเลี้ยงไม่รับค่าแรงอะไรเลยนะก็ไปขอเขานะเพราะว่าตอนที่ไปฝึกงานอยู่ที่อู่เนี่ยเลยจะอู่ผมไปประมาณโลนึงนะมันจะมีเป็นคล้ายๆกับอู่ที่ทำรถสำหรับแรลลี่นะแรลลี่คอร์สนะแรลลี่คอร์สนี่คือขับแบบฮารุโหดนะขับแบบแรงด้วยฮารุโหดแต่ถ้าเป็นแดกเนี่ยก็คือขับ402เมตรนะเอาความเร็วสูงสุดพุ่งเข้าไปที่เส้นชัยนะครับฝรั่งคนนั้นเนี่ยเป็นสัญชาติออสเตรเลียนะครับก็มาขับรถแรลลี่นะรถสมัยนั้นเป็นซูบารุนะอิมเพซ่านะครับก็ขับนะครับขาข้างซ้ายเขาขาดนะเขาใส่ขาเทียมนะไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเป็นเรื่องผมก็ไม่รู้นะว่าช่างที่ผมไปกับเขาเนี่ยคือช่างใหญ่นะไปช่วยเขานะก็คือเวลาเขาขับรถเครื่องพังในวันนั้นนะพรุ่งนี้เช้าเนี่ยรถคันที่เครื่องพังเนี่ยต้องเสร็จนะก็คือทำทั้งวันทำทั้งคืนนะทำตั้งแต่ตอนเครื่องพังเพราะประมาณ4 โมงเย็นจนไปถึงเช้าของอีกวันหนึ่งก็คือ8 โมงเช้าเนี่ยต้องได้ยินเสียงเครื่องนะเพื่อจะให้นักแข่งเนี่ยเขาได้ขับรถนะก็มีการเล่ากันว่าน็อตยึดตัวของไฟวินนะหรือว่าน็อตยึดของตัวของ V คัทเนี่ยถ้าเกิดขันไม่แน่นนะขันไม่ตรงตามสเปคของมันฮะกับประกอบกับเครื่องที่มีพละกำลังเยอะๆเนี่ยถ้ามันหลุดออกมานะมันเหมือนกงจักรเลยนะครับมันเหินบินออกมานะตัดหัวหมูเกียร์ออกมาเลยนะจนไปตัดขาเขานะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องโกหกฮะถ้าเป็นย้อนกลับไปได้เนี่ยผมก็เอามือถือแปะ Google ถามเขาแล้วนะตอนนั้นคือได้แต่มองขาเขานะแต่เขาใส่ขาเทียมนะแล้วเขาก็ขับรถได้นะอันนี้เป็นเรื่องเล่ากันนะครับว่าเวลาขันน็อตไฟวินแล้วก็น็อตของ V คัทเนี่ยจะต้องแน่นนะแน่นทุกตัวเลยนะจะขันแบบไม่แน่นไม่ได้เลยนะถ้ามันมีช่องว่างในการขยับตัวของ V คัทหรือว่าไฟวินเนี่ยมันจะทำให้น็อตขาดได้นะฮะหลังจากที่ผมประกอบเสร็จนะดูรูปเกียร์เนี่ยรูปเกียร์ที่มีขนาดใหญ่มากนะอย่าลืมเติมน้ำมันเกียร์นะให้มันเรียบร้อยนะแล้วก็ไม่ต้องถอดคอนโซลเกียร์นะก็ถอดจากข้างบนนะแล้วก็วิธีการเช็คนะมาถึงวิธีการเช็คที่ผมบอกมาอยู่เรื่อยนะอันนี้คือหลังจากที่ซ่อมแล้วนะเข้าเกียร์5นะฮะแล้วก็ดึงเบรกมือนะทุกครั้งต้องดึงเบรกมือครับตอนนี้ปล่อยนะอันนี้มันปล่อย1 ใน 4เลยนะเครื่องนี้ดับไปเลยนะเครื่องดับอันนี้คือ1 ใน 4นะครับวิธีการนี้ก็เช็คง่ายๆนะสตาร์ทเครื่องเข้าเกียร์5ดึงเบรกมือนะครับสาเหตุที่ต้องดึงเบรกมือเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันดึงรถเนี่ยมันจะดึงพุ่งไปข้างหน้านะเดี๋ยวเราตกใจนะเราเหยียบเบรกช่วยด้วยก็ดีนะฮะรถบางคันมันแรงนะอันนี้อันตรายนะอันนี้ต้องระวังนะตัวนี้คือก่อนซ่อมนะก่อนซ่อมคือสตาร์ทรถนะเข้าเกียร์5ดึงเบรกมือเหมือนเดิมนะแล้วก็ปล่อยคัทปล่อยแล้วนะครับตอนนี้ปล่อยไม่ได้เหยียบคัทนะปล่อยแล้วเดี๋ยวเข้าใหม่เข้าเกียร์5นะครับปล่อยคัทนะครับ
ไม่ได้เหยียบเบรกด้วยซ้ำนะเครื่องมันก็ยังติดอยู่นะนั่นก็แปลว่ามันพังไปหมดแล้วนะอันนี้คือวิธีการเช็คง่ายๆเอาไปเช็คกันเองนะจะได้ไม่เสียเงินเยอะนะถ้ามันถึง3 ใน 4นะให้ช่างเขาปรับขาคัดใหม่นะให้มันหล่นลงไปเหลือสัก2 ใน 4นะเพื่อจะยืดอายุการใช้งานของรถของเรานะและที่สำคัญมันจะไม่ทำให้อะไรพังเสียหายมากขึ้นอย่าลืมนะครับเช็ครถวันนี้เลย